สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องแพทเรลกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้แพทเรลกลับมาทำหน้าที่นะครับแพทเรลหัวข้อหลักของช่องเราเลยก็คือการเล่นและสะสมโมเดลรถไฟอังกฤษนะครับในวันนี้แพทจะใช้เป็นภาษาไทยในการนำเสนอวิดีโอนี้นะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็จะมีผู้ติดตามชาวไทยเยอะมากขึ้นและโมเดลรถไฟอังกฤษก็เป็นกิจกรรมงานอดิเรกหรือโมเดลที่มีคนเล่นในเมืองไทยน้อยพูดง่ายๆนะครับน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นที่เผยแพร่ความรู้ให้กับคนไทยนะครับเราก็จะใช้ภาษาไทยในตอนนี้กันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแพทเพิ่งได้โมเดลรถไฟตัวล่าสุดเลยนะครับกับตัวนี้เลยหัวจักรไอน้ำคลาส A4 หมายเลข4468นะครับชื่อมันลาดนะครับกับหัวจักรหัวนี้เลยนะครับหมายเลข4468นะครับที่ชื่อมันลาดของการรถไฟ LNER หรือ London and North Eastern Railway โมเดลนี้เป็นของผู้ผลิตยี่ห้อ Hornby นะครับเนื่องจากว่าหัวจักรไอน้ำนี้เนี่ยเป็นหัวจักรไอน้ำที่หลายๆคนอาจจะเริ่มคุ้นตาถ้าเกิดว่าอยู่ในแวดวงที่ติดตามเรื่องของประวัติศาสตร์รถไฟนะครับก็จะเป็นหัวจักรไอน้ำที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกนะครับที่ความเร็ว126ไมล์ต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว ทำให้ครองสถิตินี้ตั้งแต่85ปีที่แล้วอันนี้นับตั้งแต่ปี2023นะครับก็ครองสถิตินี้มา85ปีแล้วนะทุกคนไม่มีหัวจักรไอน้ำอื่นทำลายได้เลยนะครับสำหรับหัวจักรนี้ซึ่งเราก็จะเห็นว่ากล่องนั้นจะเป็นกล่องสีฟ้าขนาดใหญ่กว่าตัวปกติของกล่องรถโมเดลรถจักรไอน้ำของ Hornby นะครับซึ่งปกติ Hornby จะทำกล่องตัดขอบแดงพื้นครีมเหลืองนะครับก็ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษที่ออกมาในโอกาสที่ปลายปีที่แล้วเนี่ยครบรอบ85ปีที่ครองสถิตินี้ได้นะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูอันบ็อกซ์ข้างในแกะกล่องเนาะก็แพทก็ขอฝากให้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องแพทเรลกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปแกะกล่องแล้วดูว่าฟังก์ชันของโมเดลรุ่นนี้แตกต่างกับหัวจักรไอน้ำมันลาดโมเดลรุ่นเก่าๆยังไงบ้างนะครับมีอะไรที่ Hornby อัปเกรดขึ้นมาใหม่แล้วก็หรืออาจจะมีข้อเสียอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปติดตามดูกันนะครับผมไปโมเดลตัวนี้เพิ่งออกมาเมื่อปลายเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับแพทได้มาจากร้าน Knoll Model Rail Center ในราคา 147.49 ปอนด์แบบที่หักภาษีของอังกฤษแล้วนะครับมาดูหน้ากล่องกันชัดๆอีกรอบนะ Minimum Radius 438 มิลลิเมตรคือโมเดลวิ่งบนรางโค้งมาตรฐานสเกล WO ได้แคบสุดที่ Second Radiusหรือรางโค้งเบอร์ 2 นะครับและเป็น DCC Ready รองรับการติด Decoder แบบ 21 พินครับบนหน้ากล่องก็จะมีตรายี่ห้อ Hornby นะครับสีแดงเหลืองและตรงกลางกล่องก็มีสัญลักษณ์ Mallard LNER Class A4 462หมายเลขรถ4468 Mallard 126 ไมล์ต่อชั่วโมงสถิติความเร็วนะครับรุ่นนี้จะเป็น Limited Edition 500หมายความว่าผลิตสินค้ารหัสนี้มาทั้งหมดแค่500ชุดเท่านั้น ซึ่งจะเป็นชุด Limited Edition ภายในกล่องเราก็จะได้ใบ Certificate ซึ่งจะระบุชุดที่เราได้รับนะคะว่าเป็นชุดเท่าไหร่ด้านใต้กล่องจะมีประวัติคร่าวๆของหัวจักรคันนี้นะครับตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ารุ่นนี้เป็นอีดิชั่นที่ออกมาฉลองครบรอบ85ปีของการครองสถิติรถจักรไอน้ำที่เร็วที่สุดในโลกประวัติคร่าวๆเลยก็คือสมัยนั้นเนี่ยการรถไฟ LNER มีรถจักรไอน้ำรุ่น A3 ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับหัวรถจักรที่ชื่อ Flying Scotsman นะครับอยู่แล้วทีนี้หัวหน้าช่างแมคานิกของการรถไฟนี้เนี่ยก็ไปเห็นหัวรถจักรทรงเพียวลมของเยอรมันแล้วประทับใจนะครับก็เอามาใช้ในการออกแบบรถจักรไอน้ำรุ่นใหม่ซึ่งก็ออกมาเป็นคลาส A4 นะครับผลิตหัวแรกในปี 1935 เพื่อใช้กับขบวนรถด่วน Silver Jubilee
ซึ่งเป็นปีฉลองปีที่15ของการครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่5และหัวรถจักรมาลาดคือหัวรถจักรรุ่น A4 หัวเดียวที่ทำสถิติเป็นหัวรถจักรไอน้ำที่เร็วที่สุดได้ครับอีกด้านหนึ่งของกล่องเป็นรายละเอียดคร่าวๆของโมเดลรุ่นนี้นะครับฝาด้านบนของกล่องก็จะมีภาพพิมพ์เขียวของโมเดลหัวรถจักรไอน้ำมาลาดทางด้านหลังอันนี้ไม่มีอะไรนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยครับกล่องค่อนข้างแน่นนะครับข้างในก็จะมีโฟมกันกระแทกอย่างนี้รองเอาไว้อยู่นะครับซึ่งก็จะมีซองพลาสติกบลิสเตอร์ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมกันกระแทกตัวโมเดลอีกทีนะครับด้านในนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานและดูแลรักษาโมเดลนะครับตรงนี้จะมีรายละเอียดของการใส่รูบิแคนสำหรับจุดหมุนจุดวิ่งของโมเดลนะครับวิธีการเปิดตัวรถโมเดลขึ้นมาเพื่อเข้าไป maintenance หรือแก้ไขนะครับแล้วก็การต่อตัวหัวรถจักรกับตัวคันบรรทุกนะครับซึ่งจะเห็นว่าการถอดประกอบตัวรถจักรกับคันบรรทุกนั้นเขาจะใช้ drawbar แบบใหม่แล้วนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นกับโมเดลมาลาดตัวนี้นะครับ wow. เพราะในอดีตโมเดลมาลาดที่ผลิตมายังเป็น drawbar แบบเก่าอยู่นะครับถัดมาเป็นวิธีการติดตั้ง DCC decoder นะครับเนื่องจากว่าโมเดลที่จะมาในรูปแบบของ DCC ready นะครับก็สามารถติดตั้ง decoder ในคันบรรทุกได้นะครับวิธีการถอดตัวถ่านหินนะครับแล้วก็การใส่และถอดเบรกรอดที่เป็นตัวเชื่อมเบรกของล้อรถนะครับโอเคนอกจากนี้นะครับในกล่องก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะมีใบ Certificate รับรองสินค้าตัวที่เป็น Limited Edition 500นะครับซึ่งแพทก็ได้มาเป็นชุดที่1 2 3นะครับเลขสวยเลยทีเดียวแล้วก็บนใบ Certificate ก็จะมีประวัติโดยย่อของหัวรถจักรไอน้ำมาลาดอีกนิดหน่อยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มแกะตัวพลาสติกบลิสเตอร์กันกระแทกของโมเดลรุ่นนี้กันครับซึ่งก็จะมีปลอกพลาสติกสลีฟอย่างนี้นะครับซึ่งค่อนข้างแน่นเลยนะครับทุกคนเขาออกแบบมาได้พอดีมากๆเลยครับข้างในก็จะเป็นบลิสเตอร์กล่องกันกระแทกซึ่งจะพอดีตัวรถเลยนะครับข้างในก็ยังจะมีชิ้นส่วนดีเทลที่เราสามารถติดเพิ่มได้อีกนะครับเป็นซองพลาสติกใส่ดีเทลมาให้แบบนี้ซึ่งปกติบางครั้งถ้าเราเอารถไฟไปวิ่งนะครับแล้วชิ้นส่วนพวกนี้มันอาจจะติดล้อเวลาเข้าโค้งหรือทำให้ชิ้นส่วนมันหลุดออกมาได้เราต้องดูก่อนว่า layout ที่เราวิ่งเนี่ยมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับโค้งแรงไปไหมก็จะมีชิ้นส่วนมาให้หลากหลายเลยตอนนี้นะครับ Hornby เขามีการแก้ไขลักษณะตัวซองมาให้เนาะแต่ก่อนจะเป็นซองที่เขาซีลร้อนมานะครับตอนนี้ก็จะเป็นซองที่สามารถรูดเปิดปิดอย่างนี้ได้นะครับก็ทำให้ไม่ต้องตัดซองนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคู่มือเล็กๆให้อีกคู่มือหนึ่งเพื่อบอกรายละเอียดว่าดีเทลแต่ละตัวนะครับให้ไปติดตรงไหนของโมเดลก็จะมีท่อระบายไอน้ำและน้ำคอนเดนเซตนะครับจากคันชักลูกสูบมีท่อต่อระหว่างรถนะครับเป็น braking pipe แล้วก็สามารถเปลี่ยนล้อตามนะครับก็ระบบล้อแบบ462เนาะ2ล้อหลังเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากล้อผิวแบนนะครับเป็นล้อแบบมีบางใบได้นะครับ
นอกจาก Brick Lots และ Details ที่พูดถึงไปข้างต้นนะครับตัวนี้ก็ยังมีพนักงานขับรถแล้วก็พนักงานคุมไฟบนรถมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีขอบพ่วงแบบ Tension Lock Coupler สำหรับติดด้านหน้านะครับแต่ว่าตัวนี้เขาออกแบบมาพิเศษครับมันจะมีตัวใบโลหะกันล้อหน้านะครับซึ่งบนหัวรถจักรไอ้น้ำจริงเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งนี้กันเพื่อป้องกันอะไรที่อยู่บนรางแล้วไปติดด้านหน้าของล้อหน้าสุดของรถจักรไอ้น้ำนะครับตัวนี้เขาติดมาให้กับขอบพ่วงมาให้แบบนี้เลยนะครับ wow. โอเคครับเรามาเริ่มแกะบลิสเตอร์พลาสติกกล่องตัวกันโมเดลนะครับก็จะเห็นว่ามีพลาสติกนิ่มสำหรับกันรอยหุ้มไว้ที่ตัวโมเดลให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับเวลาเรายกโมเดลออกเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงละกันเพราะว่าถ้าเกิดว่ากล่องบลิสเตอร์มันกางออกไม่สุดนะครับบางทีตอนเรายกออกมาเนี่ยชิ้นส่วนดีเทลของโมเดลอาจจะไปเกี่ยวโดนขอบพลาสติกตรงนี้ได้ในกล่องนะครับตัวหัวรถจักรและคันบรรทุกไม่ได้ให้มาติดกันนะครับเราก็จะสามารถยกแยกออกมาได้และนี่นะครับก็คือตัว drawbar แบบ PCB board แบบใหม่นะครับที่ Hornby ได้ออกแบบมาใช้กับโมเดลรุ่นหลังๆเนี่ยครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับจะเป็นเหล็ก drawbar ปกติแล้วก็มีสายไฟแยกต่างหากในกรณีที่มีการติดตั้งดีโคเดอร์ในคันบรรทุกนะครับมาชมในส่วนของรายละเอียดโดยรอบของโมเดลกันนะครับตรงนี้เราจะเห็นเนมเพลทเป็นป้ายชื่อรถจักรน้ำนะครับชื่อมาลาดเป็นตัวนูนออกมาแบบนี้บนด้านหน้าของตัวรถนะครับก็จะมีรหัสหมายเลขรถ4468ลักษณะของตัวหัวรถจักรคันนี้นะครับจะออกแบบมาเป็นสตรีมไลน์คือเป็นแบบลู่ลมนะครับโดยการที่เขามี Iron Casing ตัว cover boiler ไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็มีสเกิร์ตกันตรงล้อไว้ซึ่งจะทำให้มองไม่เห็นดีเทลโดยรอบรถจักรอะไรมากนักนะครับในส่วนของดีเทลที่เราสามารถมองเห็นได้ก็จะมีท่อตรงนี้นะครับผมซึ่งจะเป็นชิ้นส่วนที่เขาติดมาต่างหากนะไม่ใช่เป็นหล่อแม่พิมพ์มาพร้อมกับบอดี้นะครับก็จะเป็นหัวทองเหลืองแบบนี้ทำเป็นสีทองเหลืองเลยนะครับก็จะมีแฮนด์เรลที่เราจะเห็นอยู่ด้านบนนะครับเป็นเส้นเล็กๆซึ่งอันนี้ก็เป็นดีเทลต่างหากที่เขาติดมาให้บนตัวรถเหมือนกันนะครับเหมือนของจริงเลยมาดูในส่วนของด้านหน้ารถกันบ้างนะครับบริเวณด้านหน้าของตัวรถนะครับก็จะเห็นแท่งเหล็กสำหรับติดตะเกียงไฟหน้ารถนะครับทั้ง4จุดนะครับตัวบัฟเฟอร์นะครับแท่นปะทะของรถจักรไอ้น้ำนะครับก็ให้มาในฐานสีฟ้าแล้วก็ตัวแท่นปะทะเนี่ยเป็นโลหะแบบติดสปริงนะครับซึ่งเป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของ Hornby เลยที่จะติดสปริงมาทำให้ลักษณะเหมือนของจริงนะครับกันกระแทกได้จริงๆบริเวณด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีลายเส้นของ Rivery นี้นะครับเป็นลายเส้นสีแดงขาวก็ลายเส้นเล็กแล้วก็มีความคมชัดดีมากๆเลยนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นตัวปล่องควันนะครับเป็นแบบ Double Chimney คือมี2ปล่องควันนะครับรายละเอียดบนด้านบนของตัวถัง Streamline ก็จะมีตัว Rivet หมุดโลหะนะครับตลอดแนวสันด้านบนของ Boiler เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดของ Rivets เนี่ยก็มีรอบๆตัวหัวรถจักรคันนี้เลยรวมถึงบริเวณตรงสเกิร์ตล้อด้วยนะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นเพลทเหล็กต่อกันแล้วก็มี Rivets หมุดโลหะเชื่อมกันอยู่นะครับอีกจุดหนึ่งตรงสเกิร์ตล้อนะครับก็เพิ่งสังเกตว่ารุ่นนี้มีการทำตัวหนังสือมาไว้รอบๆรูตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใครอยากทราบว่ารูนี้เอาไว้ทำอะไรก็สามารถทายกันเข้ามาในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแพทจะมาเฉลยทีหลังเนาะล้อนะครับของหัวรถจักรคันนี้ก็มาในสีแดงตุ่นๆหน่อยนะครับตามแบบต้นฉบับจริงของหัวรถจักรนี้เลยด้านบนของหลังคารถ
ตรงห้องขับนะครับจะมีช่องลมเปิดได้ทั้งหมด4ช่องนะครับ2ช่องตรงกลางแล้วก็อีก2ช่องซ้ายและขวาซึ่งอันนี้เราสามารถเปิดปิดได้จริงๆนะครับบนหลังคาห้องขับนะครับค่อนมาทางด้านหน้าเราจะเห็นอุปกรณ์ที่เป็นสีทองเหลือง2ตัวตรงนี้เป็น safety valves นะครับถัดลงมาบริเวณแคบหรือห้องขับพนักงานเนี่ยเราจะเห็นหน้าต่างเนาะมี2บานบานแรกก็จะมีกระจกเป็นเกรซิ่งนะครับอยู่บานแรกแล้วก็บานที่2เป็นแบบเปิดโล่งเลยนะครับใต้กระจกตรงนี้ก็จะมีดีเทลเป็นราวจับแล้วก็ถัดลงมาจะเป็นตัวหนังสือตัวเลขหมายเลขประจำรถ4468ถัดลงมาอีกก็จะมีรายละเอียดของเพลทนะครับที่จะติดที่หัวรถจักรทุกคันเพื่อระบุโรงงานและปีที่รถจักรไอน้ำนั้นผลิตขึ้นมานะครับมาชมด้านข้างรถอีกฝั่งหนึ่งของตัวหัวรถจักรกันบ้างนะครับซึ่งอุปกรณ์หลักๆก็จะคล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่งที่ได้ชมกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรีเวทฝารอยต่อต่างๆท่อราวจับนะครับแฮนด์เรลตรงนี้แต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์หนึ่งนะครับเป็นสีดำๆตรงนี้นะลักษณะเหมือนเป็นฝาเปิดขึ้นมาแล้วก็มีอุปกรณ์สีดำเป็นอะไรสักอย่างไม่แน่ใจว่าเป็นวาล์วหรือเป็นปั๊มอะไรสักอย่างนะครับซึ่งจะมีอยู่ฝั่งเดียวของหัวรถจักรคือด้านฝั่งนี้นะครับเราก็จะเห็นดีไซน์ตรงสเกิร์ตนะครับก็เขาก็จะไม่ได้ทำตรงๆนะเขาก็จะทำเป็นโค้งซึ่งสอดคล้องกับการทดสอบแอโรไดนามิกในการดีไซน์ตัวรถจักรนี้ออกมานะครับภายในห้องขับนะครับสิ่งแรกที่สังเกตเห็นเลยก็คือจะมีเก้าอี้สีฟ้าของพนักงานขับรถและพนักงานคุมไฟนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วก็รายละเอียดของท่อและวาล์วต่างๆก็ทำมาได้โอเคเลยนะครับแล้วเราก็สามารถสังเกตเห็นได้ว่ามีเพลทพื้นนะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะโลหะปิดรอยต่อระหว่างหัวรถจักรและคันบรรทุกครับทีนี้เรามาต่อกันที่คันบรรทุกต่อเลยแล้วกันภาษาอังกฤษเราเรียกว่า tender นะครับส่วนนี้คันบรรทุกก็จะมีอุปกรณ์ราวจับบริเวณด้านหน้านะครับซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมกับห้องขับเพื่อที่พนักงานสามารถปีนขึ้นปีนลงได้นะครับด้านใต้ตรงนั้นเราจะเห็นขั้นบันไดอยู่แล้วก็จะมีราวจับด้านหลังด้วยเช่นกันนะครับแป้นปะทะด้านหลังที่ให้มานะครับก็เป็นโลหะแบบสปริงนะครับเหมือนกับที่บนหัวรถจักรเลยเรามาดูด้านหน้าของคันบรรทุกนะครับฝั่งที่ติดกับห้องขับของพนักงานเราก็จะเห็นดีเทลของอุปกรณ์เบรกอุปกรณ์วาล์วต่างๆซึ่งจะมีลักษณะเป็นหัวท้องเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเห็น drawbar ตัวต่อกับ PCB บอร์ดจากหัวรถจักรนะครับจะเป็นช่องซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับเป็นดีไซน์ใหม่ที่ Hornby ใส่มาให้กับโมเดลที่เขาดีไซน์ใหม่ๆในปีหลังๆนะครับซึ่งในโมเดลของมาลาดนะแพทก็เห็นรุ่น Edition นี้แหละที่ออกมาแล้วเป็น drawbar แบบใหม่ก่อนหน้านี้ก็ยังเป็น drawbar แบบเก่าอยู่เลยนะครับในรายละเอียดของด้านหน้าของคันบรรทุกตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็บริเวณตรงวาล์วหรืออุปกรณ์ตรงนี้นะครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือเป็นตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษนะครับตัวสีขาวเล็กๆเขียนบอกไว้นะครับก็ถ้าซูมดูก็พอจะอ่านออกอยู่นะครับผมด้านหลังของคันบรรทุกตรงนี้ก็จะมี handrails เหมือนกันนะครับจะเป็นดีเทลที่ติดแยกออกมานะครับไม่ได้หล่อโมนมากับตัวบอดี้นะครับมีเหล็กเสียบตะเกียงไฟนะครับ4จุดเหมือนกันเหมือนกับทางด้านหน้ารถนะครับมีตะขอเกี่ยวโซ่ขอพ่วงนะครับแล้วก็ท่อลมด้วยครับด้านบนของคันบรรทุกนะครับก็จะมีรายละเอียดของถ่านหินนะก็จะดูเป็นพลาสติกนิดนึงแต่ว่าดูผ่านๆก็คล้ายถ่านหินจริงอยู่นะครับแล้วก็จะมีฝาท่อสำหรับใส่น้ำนะครับน้ำที่เก็บในถังตัวคันบรรทุกนี้เตรียมไว้สำหรับการต้มนะครับเท่าที่ดูจากด้านใต้ของตัวรถนะครับตัวล้อของคันบรรทุกเนี่ยจะไม่มี electrical pickup หรือตัวรับไฟจากรางนะครับเพราะฉะนั้นหัวจักรรุ่นนี้ก็คือรับไฟจากล้อขับเคลื่อนที่หัวรถจักรอย่างเดียวนะครับ
ถือว่าเสียดายมากๆเลยทั้งที่ต่อระบบไฟเพื่อรองรับดีโคดเดอร์ในคันบรรทุกอยู่แล้วแท้ๆเนาะน่าจะเพิ่มฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมาต่อกันที่การใส่ DCC decoder นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นเหมือนชิปที่ประมวลผลการควบคุมดิจิตอลให้กับหัวรถจักรนะครับซึ่งโมเดลหัวรถจักรรุ่นนี้รองรับ decoder 21 พินวันนี้แพทจะมาลองใช้ decoder 21 พินตัวใหม่ของ Hornby นะครับจริงๆก็ไม่ใหม่หรอก Hornby ออกมาเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าแพทยังไม่เคยลองใช้เลยนะครับตัวนี้เป็นตระกูล HM 7000เป็น decoder ที่รองรับคำสั่งผ่าน Bluetooth ก็ได้แล้วก็มีทั้งเวอร์ชันธรรมดาและ DCC Sound Decoder นะครับซึ่งเวอร์ชันที่แพทซื้อมาก็จะเป็น Bluetooth and DCC Sound Decoder หมายความว่ามีฟังก์ชันเสียงรถจักรไอน้ำด้วยนะครับสำหรับ Decoder ตัวนี้แล้วก็สั่งการผ่าน Bluetooth ได้นะครับเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Google Play หรือ App Store ก็ได้นะครับมาควบคุมผ่านโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตได้เลยซึ่งเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Decoder ตัวนี้นะครับด้านหลังกล่อง Decoder นะครับเราก็จะเห็นภาพตัวอย่างของ Decoder ตัวนี้ด้วยพร้อมกับ Sugar Cube Speaker แล้วก็ตัวกล่องใส่สปีกเกอร์นะครับซึ่งตัวนี้เราจะใช้ขนาดไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ภายในหัวรถจักรไอน้ำโมเดลที่เรามีพื้นที่เหลืออยู่นะครับไฟล์เสียงเราสามารถดาวน์โหลดได้เมื่อทำการติดตั้งแล้วนะครับก็จะมีหลายเสียงหัวรถจักรทั้งดีเซลรถจักรไฟฟ้าแล้วก็รถจักรไอน้ำเลยนะครับเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างสำหรับตัวดีโคเดอร์นี้นะครับก็สำหรับตัวกล่องใส่ Sugar Cube Speaker นะครับจะเป็นพลาสติกแผงสีดำแบบนี้เราสามารถแกะเลือกมาใช้ได้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ภายในโมเดลที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็มาพร้อมคู่มือเป็นกระดาษมัน4สีแบบนี้นะครับคู่มือการใช้งานตอนแรกแพทนึกว่าเป็นเล่มเย็บแม็กมานะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วพอกางออกมาปรากฏว่าเป็นเหมือนแผ่นพับแผ่นใหญ่นะครับผมในนี้เขาก็จะอธิบายเริ่มตั้งแต่มีดีโคเดอร์แบบไหนบ้างนะครับในตระกูล HM 7000ของ Hornby ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่ผ่านมานะครับวันนี้แพทก็ใช้เป็น HM 7000รุ่น21พินนะครับซึ่งหน้าตาก็คือภาพตัวอย่างอันแรกเหล่านี้แหละแล้วก็จะเห็นว่าบนดีโคเดอร์เนี่ยจะมีช่องเสียบซ็อกเก็ตของสปีกเกอร์เลยแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งสำหรับเสียบ power bank นะครับตัวนี้หรือตัวแบตสำรองเก็บไฟนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องมาบัดกลีต่อเชื่อมสายไฟเองนะครับเป็นออกแนว plug in and play นะครับเสียบแล้วก็เล่นได้เลยแล้วก็ด้านล่างจะมีรายละเอียดของวิธีการติดตั้งและประกอบดีโคเดอร์กับสปีกเกอร์และ power bank เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ในกล่องนะครับก็จะให้สปีกเกอร์มานะครับสปีกเกอร์ก็จะมาพร้อมสายและหัวซ็อกเก็ตมาในซองพลาสติกกันไฟฟ้าแบบนี้นะครับซึ่งดูแล้วจะติดตั้งง่ายๆเลยในทีเดียวแล้วก็ตัวดีโคเดอร์นะครับ21พินแยกมาต่างหากในอีกซองหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดไว้ก็น่าจะติดตั้งภายในคันบรรทุกของโมเดลรุ่นนี้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มติดตั้งดีโคเดอร์บนโมเดลตัวนี้กันนะครับวิธีการติดตั้งดีโคเดอร์ก็สามารถดูได้จากคู่มือที่มากับโมเดลที่เราเปิดกล่องไปตอนแรกเนาะจะมีวิธีการอยู่ว่าเราจะต้องแกะตรงไหนขันสกรูตัวไหนนะครับทุกครั้งที่เรามีการแกะบอดี้ตัวหัวรถจักรนะครับถ้าเราต้องขันด้านใต้ของโมเดลอย่างนี้ก็จะแนะนำให้ใช้โฟมซึ่งในประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันที่ออกแบบตัวโฟมจับสำหรับงานเซอร์วิสแล้วก็ติดตั้งดีโคเดอร์แบบนี้ได้นะครับ
แพทก็ใช้เป็นยี่ห้อ Pico จากสหราชอาณาจักรเหมือนกันนะครับโอเคเมื่อสกรูออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับแพทก็เอาตัวโมเดลขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเปิดตัวบอดี้ออกนะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นว่ามีแท่นเหล็กซึ่งจะเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวรถแล้วก็มีชุดประกอบสำหรับใส่ดีโคเดอร์มาให้แบบนี้นะครับทีนี้เราก็แกะตัวดีโคเดอร์มานะครับออกจากซองได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ21พินนะครับก็จะเห็นว่าตรงพินเนี่ยจะอยู่ตรงแถบสีดำๆนี้นะครับจะมีทั้งหมด21ขาซึ่งเราต้องมาสังเกตจากตัว blank page ที่ติดมาให้กับโมเดลนะว่าเขาติดในทิศทางไหนนะครับเราจะต้องติดเหมือนกับตัว blank page หรือบอร์ดเปล่าตัวนี้เสร็จแล้วเราก็แกะ blank page ออกได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะติดตั้ง decoder กันแต่ว่าแพทลืมไปว่าถ้าจะเอาให้สะดวกนะเราก็ควรจะต้องประกอบตัวสปีกเกอร์เข้ากับ decoder ไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราจะต้องติดซ็อกเก็ตมันเข้าไปนะซึ่งซ็อกเก็ตมันเล็กนิดเดียวเองนะครับก็ไม่แน่ใจว่าซ็อกเก็ตเนี่ยมันจะใส่ง่ายหรือยากยังไงนะครับบางทีถ้ามันอาจแน่นไปเนี่ยการดันซ็อกเก็ตเข้าไปทีหลังจากที่เราใส่ดีโคเดอร์ไปบนโมเดลแล้วเนี่ยก็จะยากนิดนึงนี่นะครับเดี๋ยวแพทก็จะลองประกอบให้ดูนะครับก็ซ็อกเก็ตจะมี2ช่องก็ดูจากคู่มือให้ดีๆนะครับว่าสำหรับตัวสปีกเกอร์เนี่ยจะต้องติดซ็อกเก็ตที่ช่องไหนนะครับก็แอบแน่นอยู่นะครับทุกคนเห็นซ็อกเก็ตเล็กๆแบบนี้นะครับผมก็แน่นอยู่เหมือนกันนะครับแต่เขาออกแบบมาพอดีมากๆเลยนะครับต้องออกแรงดันนิดนึงเพราะนั้นถ้าเราติดตั้งดีโคเดอร์ไปแล้วมาติดสปีกเกอร์ที่หลังก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับอันนี้แพทก็คือติดไปเลยนะไม่ได้แกะสายมันออกมาก่อนนะครับทุกคนทีนี้ก็วุ่นเลยนะต้องมาค่อยๆม้วนดึงสายระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีสายแดงกับสายดำที่เขาบัดกรีมาให้บนสปีกเกอร์นะครับอันนี้เราต้องแกะออกมานะครับเพราะว่าไม่งั้นระยะที่เราจะต้องติดดีโคเดอร์กับระยะที่เราจะวางสปีกเกอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นนะครับไม่งั้นเราจะไม่มีระยะในการวางให้ถูกตำแหน่งนะครับโอเคแล้วเราก็ติดตั้งดีโคเดอร์ได้เลยนะครับอย่าลืมเรื่องของทิศทางของเข็มพินด้วยนะครับติดให้ถูกในส่วนของสปีกเกอร์นั้นเดี๋ยวแพทค่อยมาหาตำแหน่งที่เหมาะสมในการใส่ไปอีกทีนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวถ่านหินด้านบนอยู่นะครับบางทีก็จะติดภายในบอดี้ข้างบนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองโปรแกรมบนรางโปรแกรมมิ่งแทร็กก่อนนะครับว่าวิ่งได้ปกติดีหรือเปล่าพอเราเช็คเสร็จว่าทำงานดีเราค่อยประกอบบอดี้คืนก็ได้ครับเผื่อเราจะต้องแก้ไขนะครับแพทก็เอาลงรางโปรแกรมมิ่งแท็กนะครับซึ่งจะเป็นรางด้านล่างใต้สะพานนี้นะครับถ้าเกิดว่าเทสแล้วรู้สึกว่าโอเคนะครับรู้จักวิ่งได้เราก็เอาลง Layout รางบน Layout หลักๆของเราได้เลยนะครับนี่เราจะเห็นว่าพอเราเปิดคอนโทรลเลอร์ปุ๊บไฟเข้ารางแล้วก็เลี้ยงตัวโมเดลปุ๊บไฟบ็อกซ์ก็สว่างขึ้นมาเลยนะครับซึ่งไฟตรงนี้เนี่ยฮอนบี้เพิ่งเพิ่มฟังก์ชันมาให้ในโหรจักรไอ้น้ำรุ่นหลังๆมานี้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับที่ออกแบบมาใหม่ก็จะเป็นลักษณะไฟกระพริบเหมือนไฟวาบอยู่ในช่องใส่ถ่านหินของหม้อต้มนะครับทีนี้สำหรับดีโคเดอร์นี้นะครับจากการลองใช้บลูทูธเบื้องต้นนะแพทใช้มือถือ Android นะครับยี่ห้อ Xiaomi รุ่นหนึ่งก็ปรากฏว่าการเชื่อมต่อตัวดีโคเดอร์นะครับมันก็ขึ้นมาในกลุ่มอุปกรณ์ที่ต้องรีเซ็ตแต่ว่าพอลองเชื่อมต่อแล้วรีเซ็ตเนี่ยปรากฏว่ามันถามหา passcode ซึ่ง passcode ก็ export ออกมาไม่ได้อีกนะครับทีนี้ก็เลยงานหยาบเลยแพทเลยพักไว้ก่อนนะครับกลับมาใช้คอนโทรลเลอร์ตัวปกติก่อนนะครับโดยไฟล์เสียงที่เขาเซตมาให้เบื้องต้นก็เป็น default sound นะยังไม่ใช่ไฟล์เสียงจริงๆของรถจักรไอ้น้ำรุ่น Class A4 นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการทดสอบการวิ่งกันก่อนนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการทดสอบการวิ่งบน Layout กันก่อนนะครับ
สเต็ปสปีดที่ช้าที่สุดนะครับของคอนโทรลเลอร์ออกตัวค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับอันนี้แพทใช้สปีดที่ต่ำที่สุดบนคอนโทรลเลอร์แล้วนะครับถอยหลังก็ถือว่าไวเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วถ้าสปีดต่ำที่สุดเนี่ยมันจะต้องแบบออกตัวช้าๆช้าๆนิ่มๆเลยนะครับแต่ก็ถือว่าวิ่งสม่ำเสมอดีนะครับใน Speed Step ที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวแพทจะวิ่งรันอินนะครับโหรจักรนี้ไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังอย่างละ15นาทีก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกับตู้โดยสารดูอีกทีหนึ่งนะครับ A few moments later โอเคครับตอนนี้รันอินครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้รถจักรมาลาดลองลากตู้โดยสารดูนะครับวันนี้และเดี๋ยวเราลองดูการวิ่งรอบเลเยอร์ดูนะครับว่าวิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้แพทใช้ตู้โดยสารของ LNER ลายทีกนะครับหรือลายไม้สักเนี่ยซึ่งเข้ากับยุคแล้วก็สายการรถไฟ LNER ยุคเดียวกับของมาลาดอยู่เหมือนกันนะครับเริ่มจากตู้แรกนะครับเป็นรถ Dynamometer Car จาก Rapido Trains นะครับต่อด้วยตู้โดยสารชั้น 1 หรือ First Class นะครับรุ่น Gresley Thick Coach ของยี่ห้อ Hornby นะครับถัดมาเป็นตู้ Buffet Car หรือตู้เสบียงนะครับรุ่น Gresley Thick Coach เหมือนกันถัดมาเป็นตู้โดยสารชั้น 3 นะครับ First Class 2 ตู้เลยนะครับของยี่ห้อ Hornby แล้วก็ตู้สุดท้ายเป็น Third Class Brake Coach นะครับรุ่น Gresley Thick Coach เหมือนกันก็รวมทั้งหมดในริ้วขบวนนี้ก็จะมีทั้งหมด6ตู้นะครับนอกจากไฟวาบๆในไฟบ็อกซ์ของโหรจักรนะครับก็จะมีไฟในตู้ของ Dynamometer Car ด้วยนะครับสามารถไปย้อนดูรีวิวของตู้รถนี้จากยี่ห้อ Rapido Trains ได้ในช่อง Pad Rail นะครับเดี๋ยวไปชมกันว่าการวิ่งนะครับสมูทดีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ตรงการผ่านรางสับหรือ points ต่างๆเนี่ยมีปัญหาไหมนะครับปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับทุกคนแพทลองเข้าไปแก้ค่า CV นะครับซึ่งเป็นค่า Speed Step ของ Decoder ใหม่นะครับจากตัวคอนโทรลเลอร์ปกติเนี่ย
ปรากฏว่าอาการออกตัวไวที่สปีดต่ำสุดเนี่ยหายนะครับตอนนี้ก็ออกตัวช้าๆนุ่มๆได้แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของเสียงเนาะเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียง default sound profile กันเป็นตัวอย่างนะครับคร่าวๆว่ามันน่าจะออกมาประมาณไหนนะครับในส่วนของ sound profile ของมาลาดเนาะเดี๋ยวแพทจะลองหาวิธีในการดาวน์โหลดดูอีกทีนะครับโอเคครับและนี่ก็คือการเปิดกล่องโมเดลตัวใหม่หัวรถจักรไอ้น้ำมาลาดโมเดลครบรอบ85ปีสถิติความเร็วจากยี่ห้อ Hornby ชอบกันไหมครับกับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ช่อง Pad Rail กันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ